ไม่ว่านักโต้คลื่นจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าหากไม่มีคลื่นเข้ามาก็ไม่สามารถโต้คลื่นได้แต่ถ้าหากไม่มีประสบการณ์และความสามารถที่สั่งสมเอาไว้ต่อให้คลื่นจะลูกใหญ่ขนาดไหนก็ไม่สามารถโต้คลื่นได้เช่นกันนี่คือบทเรียนจากหนังสือ Lucky ครับความสำเร็จได้มาเพราะโชคช่วยหากความพยายามคือสิ่งขับเคลื่อนความสำเร็จโชคชะตาที่ดีก็คือเชื้อเพลิงสำหรับความสำเร็จเช่นกันในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาสร้างโชคให้กับตัวเองผ่านหนังสือ Lucky ครับ You are listening to The Library Podcast. อิสรภาพความมั่งคั่งความสำเร็จทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมี The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านและถ้าหากทุกท่านต้องการเรียนรู้เพื่อที่จะยกระดับความสำเร็จให้ชีวิตเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโชคครับคุณผู้ฟังคิดว่าความสำเร็จหรือความปรารถนาในชีวิตจำเป็นต้องมีโชคหรือเปล่าครับหากให้ผมเอาบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้มาผมจะยังไม่เฉลยแต่เรามาดูกันก่อนว่าเพราะอะไรหนังสือเล่มนี้ถึงตั้งชื่อว่า Lucky ความสำเร็จได้มาเพราะโชคช่วยครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณคิมโดยุนจากที่ผมได้สังเกตหนังสือของฝั่งเกาหลีผมค่อนข้างชื่นชอบแนวทางการเขียนของผู้เขียนจากประเทศเกาหลีนะครับจุดเด่นของหนังสือที่มาจากฝั่งเกาหลีผมรู้สึกว่าหนังสือที่พวกเขาเขียนอ่านง่ายครับแล้วก็มีบทเรียนหลายอย่างที่ลึกซึ้งถ้าเป็นฝั่งประเทศจีนก็จะเป็นปรัชญาเป็นความรู้ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตเพราะความรู้เขาจะมีความเก่าแก่มีความล้ำลึกเราจะเห็นว่ามันจะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปครับของผู้เขียนแต่ละประเทศและถ้าหากพูดถึงประเทศญี่ปุ่นคุณผู้ฟังหลายท่านก็ค่อนข้างชื่นชอบแต่สิ่งสำคัญสำหรับหนังสือเล่มนี้หลังจากที่ผมได้อ่านก็คือทำให้ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วโชคเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ในขณะเดียวกันโชคเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้ส่วนหนึ่งครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือควบคุมไม่ได้เลยผมจะสรุป Key Takeaway ของหนังสือเล่มนี้ให้คุณผู้ฟังลองคิดตามแม้จะเป็นนักโต้คลื่นที่เก่งกาจขนาดไหนแต่หากไม่มีคลื่นก็ย่อมโต้คลื่นไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันเมื่อคลื่นที่รอคอยซัดเข้ามาแต่หากนักโต้คลื่นคนนั้นไร้ความสามารถจากการฝึกฝนเขาก็ไม่สามารถโต้คลื่นได้เช่นกันครับคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับต่อให้เราจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีโอกาสให้แสดงศักยภาพของตัวเองมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีความสามารถเลยต่อให้จะมีโอกาสประเดประดังขนาดไหนเราก็รับโอกาสนั้นไว้ไม่ได้ครับคำถามก็คือแล้วเราต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นคนที่สามารถรับโอกาสมีความโชคดีเข้ามาในชีวิตหนังสือเล่มนี้จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาไขคำตอบครับก่อนอื่นผมจะอ่านตรงคำนำจากสำนักพิมพ์ให้คุณผู้ฟังนะครับในโลกนี้มีคนที่มีโชคติดตัวมาตั้งแต่เกิดมีจริงๆครับเช่นเขามีชาติกำเนิดที่ดีมีหน้าตาที่ดีเขามีต้นทุนชีวิตที่ดีซึ่งเอาจริงๆแล้วเราทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยเราไม่สามารถกำหนดสิ่งเหล่านี้ได้ครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีโชคบางส่วนที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองโชคเหล่านั้นมีอะไรบ้างผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็จะมีคำตอบบางคำตอบอยู่ในหัวไว้ก่อนแล้วหนังสือเล่มนี้ครับจากการสัมภาษณ์คนมากกว่า 1,000 คนผู้เขียนเล่มนี้คุณคิมโดยุนพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนพูดกันว่าความสำเร็จของพวกเขาได้มาเพราะมีโชคช่วยครับคุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาบอกว่าเขาโชคดีไหมครับเขาโชคดีที่เขาทำแบบนี้สำเร็จเขาโชคดีที่เขาวางแผนแล้วต่อยอดความสำเร็จไปเป็นแบบนั้นแบบนี้เราจะได้ยินกันว่าคนเหล่านี้พูดว่าโชคดีบ่อยมากเขารู้สึกว่าเขาโชคดีจริงๆครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีศักยภาพมากพอที่จะดึงดูดโชคเหล่านั้นมาด้วยเขาจึงได้ยืนยันไว้ก่อนเลยก็คือ
ความสำเร็จไม่ได้เป็นผลมาจากความพยายามเพียงอย่างเดียวแต่เป็นผลมาจากพลังของโชคชะตาเสริมลงไปในความพยายามโชคกับความพยายามหรือความทรหดจึงไม่ได้อยู่ขั้วตรงข้ามกันครับแต่ต้องอยู่ด้วยกันเป็นสิ่งที่เสริมแรงซึ่งกันและกันให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จและนี่ก็คือบทเรียนส่วนแรกจากหนังสือเล่มนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าโชคดีที่ได้ฟังพอดแคสต์เอพิโซดนี้ก็ได้ครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ Lucky คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเป็นหนังสือที่อ่านง่ายอ่านสนุกเพราะว่าโชคเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้เพื่อประสบความสำเร็จครับสิ่งที่ผู้เขียนครับคุณคินโดยุนได้พูดไว้ในส่วนแรกก็คือคนที่ประสบความสำเร็จเขามักจะบอกว่าเขาโชคดีเขามีโชคช่วยแต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะโทษว่าเขาโชคร้ายเกิดมาโชคร้ายไม่ได้มีหน้าตาไม่ได้มีต้นทุนที่ดีหากคำว่าความสำเร็จในชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสร้างได้จากความพยายามแล้วจะมีแค่คนประสบความสำเร็จเท่านั้นหรอที่จะมีโชคดีเขาจึงได้บอกว่าในชีวิตคนเราครับจะมีโชคดีหรือโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามา3ครั้งครับสุดท้ายแล้วเราจะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้อยู่ที่เราครับอยู่ที่ว่าเราเตรียมพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นขนาดไหนผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะเคยเจอโอกาสบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตแล้วรู้สึกว่าไม่พร้อมรู้สึกว่าไม่สามารถรับโอกาสนั้นไว้ได้หลายครั้งเราปล่อยให้โอกาสหลุดมือครับจากที่เราจะได้กลายเป็นคนโชคดีเรารู้สึกว่าเราเป็นคนโชคร้ายที่ไม่รับโอกาสนั้นไว้ได้ซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถสร้างตัวตนให้เราเนี่ยพร้อมที่จะรับโชคได้ตั้งแต่วินาทีนี้ครับหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงกุญแจ7ประการในการสร้างโชคให้มาหาเรานี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญของหนังสือเล่มนี้กุญแจ7ประการครับที่จะทำให้เราโชคดีในชีวิตมีอยู่7อย่างครับคนการสังเกตความเร็วกิจวัตรการก๊อปปี้การมองโลกในแง่ดีและการลงมือทำครับนี่คือ7แฟกเตอร์หรือ7องค์ประกอบที่จะทำให้เราเป็นคนโชคดีและสามารถรับโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตซึ่งนั่นหมายความว่าโชคเป็นสิ่งที่สามารถสร้างได้ส่วนหนึ่งครับและเราจะมาโฟกัสกันตรงนี้เรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลยส่วนที่สำคัญที่สุดในการสร้างโชคครับคุณคิมโดยุนเขาบอกว่าสิ่งนั้นก็คือคนครับโอกาสทุกอย่างมาจากคนหรือถ้าให้พูดในเชิงธุรกิจเราจะเรียกว่าคอนเนคชันครับคอนเนคชันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่สิ่งที่จะดึงดูดคอนเนคชันได้1คือผลงานของเราผลงานของเราจะดึงดูดคอนเนคชันได้ระดับหนึ่งแต่หากเราจะต้องยกระดับโชคหรือจะไปให้ไกลกว่านั้นเราจะต้องมีคอนเนคชันที่แข็งแกร่งครับคุณคิมโดยุนจึงได้พูดว่าหากสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้มันคือโชคชะตาคำถามก็คือแล้วโชคนั้นมาจากไหนความพยายามในการใช้ชีวิตของเราไม่ได้เรียกว่าโชคคำถามก็คือใครเป็นคนนำโชคมาให้คำตอบมันอยู่ในคำถามครับใครที่เอาโชคมาให้นั่นหมายความว่าใครคนนั้นก็คือคนนั่นเองสิ่งที่นำโชคมาให้มีแค่คนที่สำคัญที่สุดนี่คือสิ่งที่สำคัญและเราจะต้องเลือกคนในชีวิตให้ดีครับส่วนแรกคุณคิมโดยุนเขาบอกว่าเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปเข้าหาคนแต่เรามาดูก่อนว่าคนที่อยู่ข้างๆเราในตอนนี้เป็นใครครับเพราะสิ่งที่กำหนดนิสัยและตัวตนของเราก็คือคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดคุณผู้ฟังยังจำประโยคนี้ได้หรือเปล่าตัวตนของเราคือคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดประโยคของจิมโรนนี่ครับเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากเพราะความสัมพันธ์รอบตัวมีอิทธิพลในทางจิตวิทยาโดยตรงของมนุษย์นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่มักจะให้คำแนะนำว่าเลือกเพื่อนคบถึงแม้เราจะไม่ค่อยฟังก็ตามแต่นี่คือคำแนะนำที่เราควรทำตามมากที่สุดเพราะถ้าเราไม่คัดกรองเพื่อนที่คบให้ดีมันจะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์จะทำให้เราเดินถอยหลังหรือทำให้เราไปเจอกับความล้มเหลวในอนาคตผมจะยกตัวอย่างนะครับหากคุณผู้ฟังเป็นวัยรุ่นและเพื่อนรอบตัวสูบบุหรี่แน่นอนเราก็จะมีความรู้สึกว่าอยากสูบบุหรี่บ้างเราก็จะทำตามเพื่อนเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับทีนี้ลองเปลี่ยนบริบทถ้าคนรอบตัวอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองตั้งใจทำงานมีธุรกิจในฝันเราก็จะเป็นคนแบบนั้นไปด้วยถึงแม้กลุ่มเพื่อนที่เขาพัฒนาตัวเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ท้าทายตลอดเวลาเลยแต่เชื่อเลยครับพอเราได้พัฒนาตัวเองเราจะรู้สึกชอบชีวิตแบบนั้นมากกว่าเพราะถ้าหากเรารายล้อมเพื่อนไปด้วยคนที่ชินชาไปกับความล้มเหลวใช้ชีวิตไปวันๆเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นพอเราอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆเพื่อนที่ไม่ได้สนับสนุนเราก็จะมาให้คำแนะนำที่ไม่ดีกับเราถ้าคุณผู้ฟังไม่เชื่อคุณผู้ฟังลองไปถามคำแนะนำกับคนใกล้ตัวดูก็ได้สมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะทำธุรกิจ
คนรอบข้างของคุณให้คำแนะนำกับคุณว่าอย่างไรคำแนะนำเหล่านั้นคือภาพสะท้อนตัวตนของคนคนนั้นและถ้าคุณใช้เวลากับคนเหล่านั้นมากขึ้นเรื่อยๆคุณก็จะกลายเป็นคนกลุ่มนั้นไปโดยปริยายครับหรือในอีกบริบทหนึ่งหากให้ผมแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์รอบตัวสิ่งที่ผมจะดูเลยก็คือในแต่ละวันพวกเขาพูดเรื่องอะไรกันคำพูดที่เขาใช้ส่วนใหญ่เป็นไปในทางไหนหากคำพูดที่คนรอบตัวของผมใช้เป็นคำพูดที่ซุบซิบนินทาท็อกซิกแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีแก่นสารไม่ได้มีสาระอะไรนั่นคืออนาคตที่เราจะเป็นครับหากเราใช้เวลากับคนกลุ่มนั้นแต่ในขณะเดียวกันหากเพื่อนหรือความสัมพันธ์ของเราใช้คำพูดในเชิงพัฒนาตัวเองพูดในเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จบทเรียนต่างๆในการพัฒนาชีวิตนั่นก็คืออนาคตของเราครับในบทนี้เป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้เพราะคนคือคนที่นำโชคมาให้เราครับแต่โชคดีหรือโชคร้ายอันนี้เราต้องเลือกครับและถ้าเราไม่เลือกเราจะถูกเลือกให้และในส่วนที่2ครับเราสามารถเลือกความสัมพันธ์ได้คำถามก็คือแล้วเราควรจะเลือกคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตล่ะผมจะมีเรื่องเล่าหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังนะครับมนุษย์ที่สามารถพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลกได้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ฝันลงมือทำด้วยตัวคนเดียวครับแต่เขามีชาวเผ่าเซปาครับผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าแต่ชาวเผ่าเซปาครับเขาเคยชินกับการใช้ชีวิตบนที่สูงและสภาพอากาศอันหนาวเหน็บหากชายคนนี้จะต้องพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เขาจะต้องมีชาวเซปานำทางครับและในปีคศ1953ตอนที่เอ็ดมันด์ฮิลลารีครับมนุษย์คนแรกที่ขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์เขาก็มีเทียนซิงนอร์เกครับชาวเซปาอยู่ข้างๆด้วยตอนนั้นครับชาวเซปาก็ยังอยู่คอยช่วยนำทางให้กับนักไต่เขาที่ปีนขึ้นยอดเขาหิมาลัยพวกเขาคือคนที่ขาดไม่ได้ในการไต่เขาเพราะอย่างนั้นชาวเซปาจึงถูกใช้เป็นคำเรียกของผู้คนที่คอยช่วยในการไต่เขาจึงได้เอามาเปรียบเทียบกับบริบทของการใช้ชีวิตครับชีวิตของพวกเราจำเป็นต้องมีชาวเซปาด้วยบางทีเส้นทางที่อันตรายและหนาวเหน็บกว่าภูเขาเอเวอเรสต์อาจเป็นชีวิตของเราก็ได้ถ้าเราไม่มีโค้ชไม่มีคอยนำทางเลยเราอาจจะหลงทางเราอาจจะลองผิดลองถูกแล้วกลายเป็นว่าเราเดินถอยหลังเพราะเราไม่มีครูหรือหากให้ยกตัวอย่างง่ายกว่านั้นครับหากเรามีความฝันอยากจะมั่งคั่งอยากจะร่ำรวยคนที่จะมานำทางหรือให้คำแนะนำเราควรจะเป็นใครครับเขาควรเป็นคนที่มีประสบการณ์ควรเป็นคนที่มีความร่ำรวยเขาควรจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งคนที่จะมาแนะนำกับความฝันนั้นก็ควรเป็นคนที่มีความร่ำรวยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจกล้าลองผิดลองถูกใช่ไหมครับแต่ทำไมบางครั้งในชีวิตจริงเราเอาความฝันของเราไปถามกับคนใกล้ตัวที่เขาไม่ได้มีประสบการณ์และคนเหล่านั้นก็จะให้คำแนะนำที่เป็นคำแนะนำแย่ๆครับเพราะเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นจริงๆนี่คือสิ่งที่อันตรายมากดังนั้นการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตคือคนที่ควรให้คำแนะนำที่ดีกับเราได้ขนาดนักไต่เขาที่เก่งกาจผ่านร้อนผ่านหนาวยังต้องมีชาวเซปาเราก็เช่นกันครับลองคิดดูว่าในชีวิตของคุณผู้ฟังมีชาวเซปาที่คอยช่วยดึงคุณไปสู่ยอดเขาหรือไม่หากไม่มีต้องตามหาครับอาจจะไม่ต้องเป็นคนก็ได้หนังสือก็เป็นได้ครับในโซเชียลมีเดียใน YouTube คลิปของคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็ได้พูดได้ถ่ายทอดบทเรียนอะไรไว้มหาศาลเราเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นได้ครับทีนี้คุณคิมโดยุนเขาก็ได้พูดต่อหากคุณอยากจะไปเขาเอเวอเรสต์คุณก็จะต้องมีชาวเซปานำทางใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็ต้องสามารถปีนเขาได้ระดับหนึ่งก่อนครับคุณผู้ฟังเห็นอะไรจากบทนี้ไหมครับคุณจะต้องเป็นคนที่มีผลงานหรือมีความสามารถระดับหนึ่งก่อนยิ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ก็ยิ่งให้เวลาของตัวเองกับคนอื่นยากมากขึ้นเท่านั้นเพราะเขาเริ่มต้นที่จะสร้าง private victory ก่อนแล้วเขาค่อยหาคนที่จะมานำทางเขาในท้ายที่สุดอันนี้คือหลักการในการเรียก connection ครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผลงานของเราคือสิ่งที่ดึงดูด connection มาได้ดีที่สุดคนเรามักจะคิดว่าเราพาตัวเองไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จเราก็จะเป็นแบบนั้นเลยไม่ใช่ครับเราจะต้องมีผลงานที่จะดึงดูดความสนใจของเขาก่อนระดับหนึ่งเพราะสมมตินะครับหากผมอยากจะได้คอนเนคชั่นผมไปคุยกับเขาผมไปขอคำแนะนำเขาผมไปขอความช่วยเหลือของเขาโดยที่ผมเองก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์เลยมันจะกลายเป็นว่าแบรนด์หรือตัวตนของผมดูมีมูลค่าลดลงมากกว่าเดิมอีกซึ่งแทนที่จะทำแบบนั้นครับคุณคิมดยุนก็แนะนำว่าคุณต้องสร้างความสำเร็จส่วนตัวหรือ private victory ให้แข็งแกร่งก่อนและเมื่อนั้น
เผลอๆคอนเนคชันอาจจะเข้ามาหาคุณด้วยหรือถ้าคุณเข้าไปหาคอนเนคชันคุณก็จะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์คุณก็จะดึงดูดโชคเข้ามาในท้ายที่สุดเห็นไหมครับโชคเป็นสิ่งที่สร้างได้ครับทีนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องมีผลประโยชน์กับอีกฝ่ายตลอดเลยเหรอหากเราจะสร้างความสัมพันธ์กับใครก็ตามคุณคิมโตยุนเขาพูดดักไว้ครับเราไม่ใช่นักเรียนมัธยมแล้วจะไม่มีการได้คบหาคนใหม่ๆจากการแนะนำอย่างไร้ความคาดหวังพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราโตขึ้นเราจะไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ประเภทที่ว่าไม่ได้หวังผลประโยชน์ไม่ได้พัฒนาอะไรซึ่งกันและกันไม่ครับเพื่อนหรือความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาอยู่ในช่วงวัยทำงานควรเป็นความสัมพันธ์ที่ยกระดับความสำเร็จให้กันและกันเพราะในสังคมทุกวันนี้ครับหากไม่ได้เป็นคนที่มีผลประโยชน์ต่อกันก็ไม่จำเป็นต้องเจอกันอยู่แล้วครับเพราะเวลาของเรารู้ว่าเวลาของเรามีค่าและมีมูลค่าที่สามารถเอาไปต่อยอดเป็นความสำเร็จได้มากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นหากเราไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมความสำเร็จของตัวเองไว้เลยแม้จะอยากเจอคนสำเร็จคุณก็ไม่อาจได้เจอครับผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังนะครับสมมุติว่าผมอยากจะเป็นผู้บริหารองค์กรผมอาจจะรู้จักผู้คนระดับหนึ่งแต่สิ่งที่เป็นจุดด้อยของผมก็คือผมไม่ได้มีความรู้ในการทำธุรกิจภาษาที่ผมใช้กับภาษาที่ผู้บริหารจริงๆเขาใช้กันคนละโลกเลยครับพอผมไปฟังพวกเขาพูดผมฟังไม่รู้เรื่องทีนี้พอผมฟังภาษาที่เขาใช้กันเนี่ยไม่รู้เรื่องเขาก็จะไม่ได้อยากคุยกับผมเพราะว่าเขาพูดไปผมก็ไม่ได้เข้าใจผมก็จะไม่ได้ดึงดูดผู้บริหารตัวจริงให้เข้ามาสนใจผมคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับดังนั้นคำแนะนำจากผมเองก็คือสิ่งที่เราเริ่มต้นทำได้ง่ายที่สุดเรียนรู้ให้เยอะรู้ให้กว้างอ่านหนังสือให้มากแล้วเราจะมีคลังความรู้เราจะมีภาษาที่ใช้หลากหลายครับการคุยของเราจะเป็นเรื่องที่มีสาระและสามารถเข้าใจซึ่งกันและกันได้นั่นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างโชคในแบบฉบับของผมเองเรามาดูหัวข้อต่อไปกันครับในข้อก่อนหน้านี้ผมพูดถึงการดึงดูดคนการสร้างโชคในเรื่องของคนหัวข้อนี้ผมจะพูดถึงคนที่เราควรอยู่ให้ห่างครับจงอยู่ให้ห่างจากคนที่เคยชินกับความล้มเหลวคนที่เคยชินกับความล้มเหลวไม่ใช่คนที่อบรับความล้มเหลวนะครับแต่คือคนที่ใช้ชีวิตเป็นวันๆเจอความล้มเหลวก็ไม่ได้พัฒนาอะไรต่อนี่คือคนที่เราควรออกห่างครับเพราะรอบตัวของเรามีทั้งคนที่เรียกโชคดีและเรียกโชคร้ายเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวแน่นอนเราทุกคนอยากได้คนที่เรียกโชคดีเข้ามาในชีวิตแต่คนกลุ่มที่เคยชินชากับความล้มเหลวนี่คือกลุ่มคนที่จะไม่ได้พัฒนาอะไรต่อเราไม่ควรอยู่ใกล้หรือเราควรหลีกเลี่ยงผู้เขียนเขาบอกว่าคนที่หยุดชะงักเพราะไม่เคยเจริญก้าวหน้าอย่างเป็นจริงเป็นจังได้ไม่เพียงแค่ย่ำอยู่กับที่อย่างเดียวแต่ยังไม่มีจิตใจจะพัฒนาตัวเองอีกด้วยซึ่งคนเหล่านี้ก็จะอยู่กับที่แล้วเดินถอยหลังเพราะทุกๆคนต้องการที่จะเดินหน้านั่นเองคุณคิมโตยุนเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเขาจึงได้แนะนำว่าสิ่งที่เขาสัมผัสได้มากที่สุดคือคนที่ติดลมของความล้มเหลวและหยุดชะงักไปคนที่ก่อตั้งบริษัทมา10 ปีแต่ก็ยังทำให้บริษัทเติบโตไม่ได้นั่นก็คือคนที่ชินชากับความล้มเหลวเราจึงไม่ควรทำงานกับคนกลุ่มนั้นแจ็คหม่าประธานบริษัทอาลีบาบาก็เคยพูดไว้ครับว่าคนที่ทำงานด้วยยากที่สุดในโลกคือพวกที่จนความคิดครับคำว่าจนไม่ได้หมายถึงการขาดเงินหรือไม่มีเงินเพราะสิ่งที่สร้างความเป็นไปได้คือความมากล้นของความคิดครับความคิดสร้างเงินแต่ถ้าคุณไม่มีความคิดต่อให้คุณจะมีเงินอีกไม่นานเงินนั้นก็จะหายไปฉะนั้นคนที่ชินชากับความล้มเหลวคือคนที่มีความคิดปิดกั้นและไม่เปิดใจรับฟังซึ่งก็ไม่ต่างจากการปิดกั้นหนทางที่โชคจะเข้ามาหาตั้งแต่แรกครับมันคือการสร้างโชคร้ายด้วยตัวเองคุณผู้ฟังจะเห็นว่าคนที่ชินชากับความล้มเหลวเขาจะปิดกั้นเขาจะไม่ได้พัฒนาอะไรต่อเพราะเขาติดลมอยู่กับโลกของตัวเองซึ่งนี่เป็นอันตรายมากซึ่งในอีกทางหนึ่งเราจะเรียกสิ่งนั้นว่า fixed mindset ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันคนที่มองตัวเองอย่างที่เป็นต่อให้เขาจะล้มเหลวและเขาพัฒนาคนแบบนั้นคือ growth mindset เป็นคนที่เรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเองได้คนแบบนี้มีศักยภาพครับเขากล้ายอมรับความล้มเหลวของตัวเองไม่ใช่เพราะไม่มีศักดิ์ศรีแต่เพราะอยากประสบความสำเร็จจริงๆการเจอกับความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับแต่ถ้าเราเอาความล้มเหลวนั้นมาเรียนรู้หรือพัฒนาต่อไม่ได้นั่นแหละครับคือความพ่ายแพ้ที่แท้จริงดังนั้นสรุปหัวข้อนี้ครับคนที่จนไม่ได้จนที่เงินแต่จนที่ความคิดส่วนคนที่ร่ำรวยเขาเริ่มต้นมาจากการที่เขามีความคิดเปิดกว้างรับฟังและความคิดเหล่านั้นก็ดึงดูดโชคมาให้นั่นเองคุณผู้ฟังอยากเป็นใครครับในเรื่องของคนครับผมจะเอาบทนี้มาให้คุณผู้ฟังเป็นเรื่องของคนที่อยู่ใน
ตัวอักษรครับมีคนอยู่ในหนังสือครับผมชอบตรงนี้มากเพราะว่าผมเป็นอีกคนหนึ่งที่อ่านหนังสือและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่อ่านหนังสือก็จะได้กรอบความคิดนี้ไปด้วยการที่เราจะเจอคนประสบความสำเร็จบางทีก็ยากครับหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้หรือด้วยซ้ำโดยเฉพาะถ้าเราเพิ่งอยู่ในช่วงแรกเริ่มของการทำงานหรือแรกเริ่มในการพัฒนาตัวเองแต่สิ่งที่สามารถเริ่มต้นได้เลยก็คือการอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผลงานของคนสำเร็จครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ทุกคนถ้าเราไม่มีข้ออ้างเพราะการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนั้นล้ำค่ามากกว่าการพบเจอคนหนึ่งครั้งด้วยซ้ำครับเพราะว่าหนังสือเล่มหนึ่งมีเรื่องราวในชีวิตทั้งหมดของคนคนนั้นและยิ่งเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองบทเรียนของคนที่ประสบความสำเร็จแนวโน้มของโชคดีก็จะสูงขึ้นเพราะ 1. เรามีความรู้มากขึ้น 2. เรามีกรอบความคิดของคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆและ 3. เราได้ค้นพบตัวตนที่เราอยากจะเป็นจากการอ่านหนังสือครับนี่คือสิ่งที่ทุกท่านจะได้เจอแน่นอนครับทฤษฎีกับการปฏิบัติย่อมแตกต่างกันมีจุดเด่นจุดด้อยที่มันแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้ก็คือเมื่อเราอ่านหนังสือมากขึ้นอัตราความโชคดีอัตราในการมีความรู้ในการรับมือกับสถานการณ์ในชีวิตจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสมมุติเราลงมือทำโดยที่เราไม่เคยอ่านหนังสือเราไม่เคยมีความรู้เลยอัตราความสำเร็จอาจจะมีอยู่ 10% และอาจจะใช้เวลานานแต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราอ่านหนังสือเรามีความรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์จริงๆอัตราความสำเร็จในการลงมือทำก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 50% ก็ได้ครับฉะนั้นครับทุกท่านการอ่านหนังสือให้ประโยชน์อะไรกว่าที่เราคิดเราสามารถเข้าถึงความรู้ทั้งโลกได้ภายในห้องสี่เหลี่ยมนี่คือความมหัศจรรย์ของตัวอักษรครับเอาล่ะครับผมได้พูดถึงเรื่องของโชคส่วนแรกเป็นเรื่องของคนผมอาจจะบอกได้เลยว่าในชีวิตของเรามีคนที่นำพาโชคมาให้เราโดยไม่รู้ตัวมหาศาลมากๆเราเองก็บางทีอาจจะเป็นโชคร้ายบางทีอาจจะเป็นโชคดีถ้าเราไม่เลือกคนที่เข้ามาในชีวิตส่วนใหญ่เราจะเจอโชคร้ายครับแต่ถ้าเราเลือกคนให้ดีคัดกรองคนคัดกรองคนที่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราคัดกรองคอนเนคชั่นในชีวิตคัดกรองความสัมพันธ์ที่ดีในโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ประเภทหนึ่งในโซเชียลมีเดียของเราหน้าฟีดส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวแบบไหนถ้าเราคัดกรองสิ่งเหล่านี้ได้นั่นแหละครับโชคดีจะเข้ามาหาท่านครับต่อไปผมจะพูดถึงส่วนที่2ครับส่วนนี้เราจะพูดถึงการสังเกตครับทำไมการสังเกตเกี่ยวกับแนวโน้มของโชคดีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังการสังเกตคือสิ่งที่สามารถนำโชคและโอกาสมาให้คนคนหนึ่งได้เช่นกันความเร็วของการเปลี่ยนแปลงในโลกของเราเร็วมากเกินกว่าที่จะวิ่งด้วยเท้าเข้าไปปะทะต้องรู้จักวิธีการอ่านกระแสของความเปลี่ยนแปลงให้เร็วเท่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนี่คือยุคสมัยที่เราสามารถอ่านโลกได้จากการนั่งคลิกเพียงแค่ไม่กี่ครั้งในมุมห้องตอนนี้เรากำลังดูอะไรอยู่คำถามก็คือแล้วตอนนี้เรากำลังสังเกตอะไรอยู่การสังเกตในที่นี้ครับผมจะพูดอีกภาษาหนึ่งเราจะเรียกกันว่า input ในชีวิตคือสิ่งที่สำคัญมาก input ต่างๆเช่นข่าวสารสื่อโซเชียลมีเดียนี่เป็นอะไรที่เป็น input โดยตรงและเราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับสิ่งเหล่านั้นซึ่งผมมักจะบอกอยู่เสมอว่าถ้าเราไม่คัดกรอง input ให้ดีเราจะโดนการตลาดความท็อกซิกเข้ามาเป็น input ใส่เราInput เท่ากับ Output ใช่ไหมครับ Garbage in Garbage out หากเราเอา Input ที่เป็นขยะเข้ามาในชีวิต Output ของเราก็จะเป็นขยะไปด้วยดังนั้นผมอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสตรงนี้ครับอนาคตของเราอยู่ในสิ่งที่เราดูและฟังครับนี่คือส่วนแรกของการสังเกตคุณคิมโดยุนครับเขาพูดแบบนี้เลยเขาสามารถตอบได้ว่าอนาคตของท่านจะเป็นแบบไหนมันดูได้ง่ายมากๆเพียงแค่ดูว่าตอนนี้คุณกำลังค้นหาอะไรในอินเทอร์เน็ตเมื่อเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาผมจะยกตัวอย่างเป็น Facebook ท่านเจอข่าวอะไรเป็นลำดับแรกครับเมื่อเปิด YouTube ขึ้นมาคลิปที่แสดงหน้าฟีดส่วนใหญ่เป็นคลิปแบบไหนเป็นคลิปที่พัฒนาตัวเองหรือเปล่าเป็นคลิปที่พูดถึงหนังสือหรือเปล่านั่นแหละครับคืออนาคตของท่านเพราะหากในหน้าฟีดหรือสื่อที่คุณเสพทุกวันเป็นเนื้อหาของความสำเร็จเนื้อหาของการพัฒนาตัวเองมันก็แสดงว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้รับการปลูกฝังประสบการณ์ด้านความสำเร็จจนเต็มเปี่ยมและคุณก็จะกล้าลองผิดลองถูกกล้าลงมือทำกับความสำเร็จของตัวเองในช่วงที่ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ผมเป็นคนหนึ่งที่โชคดีที่ได้ input สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรผมถึงได้ input เหล่านั้นมาแต่ผมบอกเลยว่าinput ที่ผมทำอย่างสม่ำเสมอมันกำหนดอนาคตจริงๆครับคุณผู้ฟัง
รวมถึงตอนนี้ครับหากคุณผู้ฟังใช้เวลาส่วนใหญ่ฟังพอดแคสต์ที่ดีซึ่งตอนนี้ท่านก็กำลังทำอยู่นั่นหมายความว่าคุณกำลังเขียนโชคดีให้กับตัวเองครับเพราะบทเรียนที่ท่านกำลังฟังอยู่ตอนนี้จุดประสงค์ก็เพื่อพัฒนาตัวเองต่อยอดไปสู่ความสำเร็จสร้างโชคชะตาที่ดีให้กับชีวิตของตัวเองยินดีด้วยครับคุณผู้ฟังกำลังสร้างอินพุตของความโชคดีให้ตัวเองอยู่ครับคุณคิมโดยุนเขาจึงได้แนะนำว่าตั้งเป้าหมายให้ชัดมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้วดูว่าคุณจะต้องเสพข้อมูลข่าวสารแบบไหนเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จที่เราปรารถนาเพราะคนที่ไม่มีความชอบไม่มีเป้าหมายก็ยากที่โชคจะมาปรากฏให้เห็นหากไม่รู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรก่อนอื่นเลยให้ลองตรวจสอบทบทวนอีกทีว่าสิ่งที่เราดูและฟังอยู่คืออะไรครับในส่วนที่2ของการสังเกตสิ่งนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันคือการเลือกครับการเลือกณช่วงขณะหนึ่งรวมกันเป็นโชคชะตาของเราในอนาคตผมจะสรุปแบบนี้ครับในชีวิตของเราใน1วันเราต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราไม่เลือกให้ดีนั่นหมายความว่าเราใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตครับนี่คือสิ่งที่อันตรายมากสมมุติว่าคุณผู้ฟังรู้ว่าการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ถ้าเราไม่เลือกดูแลอาหารไม่เลือกที่จะออกกำลังกายเราก็จะขี้เกียจเราก็จะไม่ควบคุมปริมาณอาหารของตัวเองนั่นเท่ากับว่าเราเลือกที่จะทำลายสุขภาพถ้าเราไม่สังเกตจุดนี้ถ้าเราไม่โฟกัสกับการเลือกอย่างตั้งใจเราจะเลือกทางที่ผิดครับเพราะนิสัยที่ดีมันต้องฝึกแต่นิสัยที่แย่ไม่ต้องฝึกครับมันมักจะมาเองสมมตินะครับผมอยากจะประสบความสำเร็จผมอยากจะร่ำรวยผมก็เลยไปดูชีวิตของคนที่เขาประสบความสำเร็จจากที่เคยมองว่าความสำเร็จเนี่ยจะต้องเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยจะต้องมีพรสวรรค์จะต้องเกิดมาและโชคดีมากแน่ๆเลยแต่พอหากเราไปเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จจริงๆหลายๆท่านเราจะรู้ว่าบางคนสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากติดลบบางคนมีความล้มเหลวบ่อยกว่าความสำเร็จซะอีกแต่ท้ายที่สุดความสำเร็จนั้นทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จจริงๆและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ซึ่งสิ่งที่มันสำคัญก็คือเราต้องสังเกตจริงๆครับไม่ใช่คิดไปเองหรือบางคนครับมีชีวิตที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็เลยเลือกที่จะไปโทษคุณพ่อคุณแม่ไปโทษระบบไปโทษเศรษฐกิจแต่จริงๆแล้วหากเราสังเกตให้มากกว่านั้นมันมีอะไรหลายอย่างมากที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเราสามารถเขียนชีวิตของตัวเองได้ครับเพราะท้ายที่สุดแล้วการโทษครอบครัวโทษสภาพแวดล้อมที่เราอยู่มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อย่าหวังฟลุกโดยเอาแต่จินตนาการเพ้อฝันเราต้องคิดหาสิ่งที่เราทำได้และเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อคว้าโอกาสในอนาคตเราอาจจะต้องเลือกในชีวิตเพราะสิ่งสำคัญที่เราจะต้องตัดสินใจก็คือการเลือกเช่นต้องเลือกคนแบบไหนต้องเลือกงานอะไรต้องเลือกอนาคตหรือเป้าหมายวิสัยทัศน์แบบไหนถ้าเรามีความสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้ไปอีก5ปีเราจะมีชีวิตอย่างไรนี่ก็คือหนึ่งในการสังเกตหากเรามีวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์แบบทุกวันนี้ไปอีก5ปีชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรเราสังเกตได้ครับสมมุตินะครับใน1วันผมตื่นสายผมตื่นขึ้นมาผมก็กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ผมไม่ออกกำลังกายผมไม่ตั้งใจทำงานผมทำงานไปวันๆหากผมยึดติดอยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้สัก5ปี10ปีทุกท่านคิดว่าชีวิตผมจะเป็นแบบไหนครับแต่ในทางตรงกันข้ามหากคุณผู้ฟังเป็นคนตื่นเช้าตื่นมาออกกำลังกายก่อนเพื่อทำในสิ่งที่มันท้าทายเริ่มอ่านหนังสือเริ่มเรียนรู้บทเรียนคนที่ประสบความสำเร็จตั้งใจทำงานอย่างมีเป้าหมายและมีวิสัยทัศน์หากเรายึดติดกับนิสัยนี้สัก5ปี10ปีอนาคตของท่านคือความสำเร็จครับมันเท่านี้เองมันคือ compound effect ครับเขาจึงให้บทเรียนนี้มาเป็นบทเรียนที่ค่อนข้างลึกซึ้งครับในชีวิตของคนเราจะมีสถานการณ์ที่ต้องเลือกอะไรสักอย่างเข้ามาทุกครั้งณเวลานั้นเราจะเลือกได้ถูกต้องหรือไม่ขึ้นอยู่กับความรู้ที่เราได้สั่งสมมาในตอนที่เรายังไม่ได้เลือกครับดังนั้นครับการเลือกเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถเลือกโชคเข้ามาได้แต่จะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายก็คือความสามารถในการเลือกเราจะเลือกได้ดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับความรู้ที่เรามีโลกที่เรียกว่าโชคคือตัวเลือกของเราเป็นเรื่องของโอกาสและคำถามมากมายที่โยนเข้ามาในชีวิตของเราการเลือกทางเลือกของเราในตอนนี้คือผลผลิตของผลงานและประสบการณ์ที่เราสั่งสมมานั่นเองครับในส่วนสุดท้ายของการสังเกตที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ฟังก็คือการสังเกตยุคสมัยครับการเปลี่ยนแปลงมันเยอะถ้าเราไม่สังเกตให้ดีเราจะตามไม่ทันนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรับมืออยู่ตลอดเวลาครับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองจริงๆในข้อนี้ไม่ได้มีอะไรยาวครับแต่สิ่งที่ผมมองว่าสำคัญก็คือหากคุณผู้ฟังเป็นคนทำงานหรือคนทำธุรกิจการรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนจะทำให้เราได้เปรียบเช่นอะไรในยุคสมัยก่อนทีวีอาจจะเป็นสิ่งที่จะต้องมีติดกันทุกบ้านใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้น
มีสิ่งที่เรียกกันว่าการสตรีมมิ่งมี YouTube มีโซเชียลมีเดียที่สามารถเข้าถึงได้และสามารถดูได้ทุกเวลามากกว่าทีวีจะต้องรอตามตารางใช่ไหมครับถ้าหากธุรกิจใดก็ตามในตอนนี้ที่ยังไม่บุกตลาดของโซเชียลมีเดียหรือไม่ได้บุกตลาดของการสตรีมมิ่งเขาก็จะเป็นผู้แพ้ในท้ายที่สุดแต่ธุรกิจใดก็ตามที่สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่แรกๆเช่นเริ่มมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ดึงเวลาคนมากกว่าทีวีเริ่มมีโฆษณาไปลงเริ่มมีทราฟฟิกในโลกของโซเชียลมีเดียมากขึ้นหากธุรกิจตามทันเทรนด์การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงก่อนเขาก็จะโชคดีนั่นเองครับหรือถ้าเป็นบริบทชีวิตส่วนตัวผมจะใช้คำนี้เลยอย่าทำอะไรจวนตัวต้องรีบทำตั้งแต่เนิ่นๆเราสามารถหาจังหวะที่เหมาะสมกับยุคสมัยได้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดการหาความรู้หากเราเห็นแล้วว่าอันนี้อาจจะเป็นโอกาสในอนาคตที่เราสามารถต่อยอดเป็นค่าตัวเป็นมูลค่าในตัวเราได้ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้ถ้าเรารับมือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้เราจะได้เปรียบคนอื่นอย่างในตอนนี้ครับถ้าผมเป็นคนทำงานผมอาจจะรีบไปเรียนเรื่องของ AI เลยเพราะถ้าผมไม่รู้เรื่อง AI ผมอาจจะเสียเปรียบมากๆก็ได้มันคือการรับรู้การเปลี่ยนแปลงครับสังเกตใช่ไหมครับหรืออย่างในตอนนี้คุณผู้ฟังก็พัฒนาตัวเองอยู่คุณผู้ฟังใช้เวลากับ private victory ของตัวเองเพื่อที่จะยกระดับ public victory ในชีวิตเพราะสิ่งที่เราทำตอนอยู่คนเดียวจะถูกนำไปเสนอให้กับโลกใบนี้ด้วยนี่แหละครับคือการสังเกตโชคที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงหรือยุคสมัยโชคสามารถดึงดูดได้ด้วยการสังเกตครับต่อไปจะเป็นบทสุดท้ายที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับจริงๆมีอยู่7ส่วนที่จะสร้างโชคดีแต่ผมเอามาหมดไม่ได้จริงๆเยอะครับไม่ใช่อะไรแต่ทั้ง3ส่วนนี้คือส่วนที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสให้มากที่สุดส่วนที่1คือคนส่วนที่2คือการสังเกตส่วนที่3ที่ผมจะเอามาให้คือกิจวัตรครับกิจวัตรที่ทำแล้วกิจวัตรที่ทำซ้ำๆวันแล้ววันเล่าสิ่งนั้นจะถูกสร้างเป็นนิสัยนั่นเองความสำเร็จไม่พูดถึงนิสัยไม่ได้ครับความสำเร็จคือสิ่งที่หล่อหลอมโชคชะตาของเรามากที่สุดส่วนหนึ่งการใช้ชีวิตด้วยกิจวัตรใน1วันไม่ต่างจากการต่อจิ๊กซอว์เลยครับหากอายุเฉลี่ยของคนเราคือ80ปีชีวิตของเราก็จะมีประมาณ 29,200 วันชีวิตของคนคนหนึ่งสมบูรณ์ได้ด้วยชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ 29,200 ชิ้นหากมีจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ต่อผิดก็จะเรียกเอาโชคร้ายที่ทำให้จิ๊กซอว์ชิ้นอื่นผิดเพี้ยนไปด้วยจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่ต่อได้ดีก็จะเรียกโชคดีที่ทำให้จิ๊กซอว์ชิ้นอื่นหาที่ของมันเจอจิ๊กซอว์1ชิ้นใน1วันของท่านเป็นอย่างไรครับกิจวัตรที่คุณใช้อยู่ตอนนี้คุณผู้ฟังคิดว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อถูกแล้วหรือยังผมเองก็ยังไม่แน่ใจเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จก็คือกิจวัตรใน1วันนิสัยที่เราจะต้องสร้างคือนิสัยแห่งการพัฒนาตัวเองอย่างน้อยวันละ 1% ครับตรงนี้ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านลองโฟกัสคุณคิมโดยุนเขาเคยไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตัวเองว่าเราต้องทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มีคำตอบแบบไหนบ้างผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามีเพียงอยู่2อย่างครับ 1. ความสำเร็จของชีวิตขึ้นอยู่กับปริมาณของโอกาส 2. ความสำเร็จในชีวิตอีกส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับความน่าจะเป็นในการคว้าโอกาสความสามารถในการคว้าโอกาสนั่นเองผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าผมเป็นเด็กจบใหม่ต้องการหางานทำผมก็ส่งเรซูเม่เนี่ยไปให้บริษัทเพียบเลยแน่นอนปริมาณของโอกาสผมจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าผมส่งเรซูเม่ไปโดยที่ตัวผมไม่ได้พัฒนาผลงานอะไรมากขึ้นเลยศักยภาพในการทำงานของผมอยู่ในระดับใดในตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับเดิมต่อให้ผมจะเพิ่มปริมาณโอกาสไปมากขนาดไหนมันก็มีแนวโน้มแทบจะเท่าเดิมครับที่ผมจะมีโอกาสได้ทำงานจริงๆหรือในแง่มุมของการทำธุรกิจหากเป็นร้านอาหารผมทำร้านอาหารในช่วงแรกอาจจะมีลูกค้าเข้ามาอาจจะมีทราฟฟิกเยอะมากเลยในบริเวณนั้นแต่ผมไม่ได้พัฒนาคุณภาพของอาหารเลยอย่างมากลูกค้าก็จะเข้ามาแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะไม่เข้าต่อหลังจากนั้นธุรกิจร้านอาหารของผมก็จะไม่สามารถอยู่ได้เพราะไม่มีเงินมากพอนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงควรขยันอย่างฉลาดขยันและก็พัฒนาในเวลาเดียวกันสังคมในชีวิตจริงต่างจากที่เราอยู่ในโรงเรียนมหาศาลครับแค่ความขยันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จแต่ความฉลาดการพัฒนาตัวเองจากความขยันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกันการแข่งขันในชีวิตจริงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นและผู้คนก็ไม่ได้ใจดีต่อความล้มเหลวคุณอาจจะเป็นคนล้มเหลวบ่อยมากเลยมันอาจจะเป็นเรื่องดีแต่ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้กับความล้มเหลวเลยมันจะกลายเป็นหายนะครับในความเป็นจริงแล้วคนที่ล้มเหลวมากๆแต่ไม่เคยคิดจะเรียนรู้จากความล้มเหลว
เขาก็จะไม่ได้รับโอกาสหรือโชคอะไรเลยความล้มเหลวหรือความขยันเพียงอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์นะครับย้ำอีกครั้งเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านก็ยอมรับว่าในชีวิตจริงการแข่งขันมันสูงมากไม่ว่าจะเป็นในแวดวงไหนก็ตามในชีวิตจริงไม่ใช่ว่าเวลาเราทำอะไรผลลัพธ์มันอาจจะออกมา50-50เหมือนเหรียญหัวเหรียญก้อยไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะว่าด้วยการแข่งขันที่มันสูงขึ้นเราก็ต้องยกระดับตัวเองตลอดเวลาและทุกคนก็คิดแบบนั้นเขาจึงแนะนำว่าเมื่อล้มเหลวในอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นการหางานการเลื่อนตำแหน่งหรือการสร้างธุรกิจสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้ตำแหน่งของตัวเองในตอนนี้ให้ชัดเจนและต้องพยายามยกระดับตัวเองครับอัปเกรดนั่นเองการที่เราทำอะไรผิดพลาดไม่ได้แปลว่าเราบกพร่องถึงต่อให้เราจะบกพร่องจริงๆเราก็สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เราต้องปลุกโชคที่หลับไหลอยู่ในตัววิธีแรกเราจำเป็นต้องมีความพยายาม2อย่างที่1คือการทำไปเรื่อยๆก่อนจะถูกลอตเตอรี่ได้ก็ต้องขูดลอตเตอรี่ก่อนต้องลองขูดก่อนเท่านั้นถึงจะทดสอบโชคของเราได้ส่วนแรกคือการลงมือทำลองทำแล้วก็ลองเรียนรู้ดูก่อนอย่างที่2คือต้องพยายามพัฒนาครับเพื่อทำให้โชคกลายเป็นของเราคุณคิมโตยุนเขาเปรียบเทียบครับพฤติกรรมที่โง่เขลาที่สุดคือการไม่เรียนรู้วิธีการเล่นหมากล้อมแล้วจะไปแข่งหมากล้อมกับอีซางโฮผู้ได้9ดั้งแม้ว่าอีซางโฮจะยอมแพ้ให้เรามากขนาดไหนเขาก็ไม่มีทางแพ้ได้เพราะเราอยู่ในสภาพที่ไม่ได้เตรียมพื้นฐานเลยเราจึงได้เตะโชคทิ้งออกไปเขาได้เปรียบเทียบกับการเล่นหมากล้อมครับเพราะท้ายที่สุดการกระทำอันบุ่มบามอาจทำให้เราตกอยู่ในลัทธิของคนขี้แพ้แบบนั้นการไม่ทำเลยอาจจะดีกว่าเราจึงควรต้องทดสอบโชคในที่ที่มีความเป็นไปได้ว่าเราจะชนะครับสมมุตินะครับคุณผู้ฟังผมจะยกนิทานเรื่องหนึ่งมาให้ทุกท่านลองคิดตามกระต่ายกับเต่าครับทุกท่านเคยฟังแน่นอนในตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะเล่านิทานเรื่องนี้ให้เราฟังกระต่ายได้คุยโวในป่าว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิ่งเร็วที่สุดในป่าเจ้าเต่าเห็นดังนั้นก็เลยหมั่นไส้ไปท้ากระต่ายว่าแกวิ่งเร็วจริงหรือเปล่างั้นเรามาแข่งกันหน่อยผลลัพธ์ก็คือกระต่ายวิ่งอยู่แล้วก็ไปงีบใช่ไหมครับเจ้าเต่าก็เลยชนะจริงๆนิทานเรื่องนี้มีความซับซ้อนอีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามกันไปกระต่ายเปรียบเสมือนคนที่มี fixed mindset เป็นคนที่มีอีโก้สูงโอ้อวดแต่ในขณะเดียวกันเจ้าเต่าถูกมองว่าเป็นคนที่มีความพยายามมีความตะหดที่จะเอาชนะเจ้ากระต่ายเต่าเป็นคนเก่งครับเจ้าเต่าเป็นคนที่มีความพยายามสูงมากแต่ผมก็อาจจะบอกว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่เจ้าเต่าทำพลาดเจ้าเต่าไม่ควรท้ากระต่ายแข่งครับเพราะต่อให้เต่าจะฝึกฝนวิ่งเร็วขนาดไหนก็ไม่มีทางวิ่งชนะกระต่ายได้เลยหากมีการแข่งขันครั้งที่2ผมเชื่อว่าทุกท่านมองไปในทางเดียวกันถ้ามีการแข่งรอบที่2ยังไงกระต่ายก็ไม่ยอมครับซึ่งนั่นหมายความว่าชีวิตจริงของเราการมีความพยายามการมี growth mindset เป็นเรื่องที่ดีแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญพอๆกันคือการรู้จักตัวเองเราต้องรู้ว่าอะไรคือจุดเด่นจุดด้อยอะไรคือสิ่งที่เราได้เปรียบอะไรคือสิ่งที่เราจะเสียเปรียบถ้าเราไปแข่งกับผู้อื่นเพราะถ้าเราพยายามในสิ่งที่เราแทบไม่มีโอกาสจะชนะความพยายามนั้นอาจจะสูญเปล่าเลยก็ได้พยายามในสิ่งที่เรามีโอกาสจะชนะพยายามในสิ่งที่เรามีโอกาสที่จะได้เปรียบแบบนั้นคือทางที่ฉลาดกว่าและเราจะไม่เหนื่อยฟรีๆและถ้าผมเป็นเต่าผมอาจจะท้ากระต่ายแข่งดำน้ำก็ได้เพราะว่านั่นคือจุดเด่นของสิ่งที่ผมเป็นใช่ไหมครับดังนั้นก่อนที่เราจะพยายามกับเรื่องอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านตระหนักจงรู้จักตัวเองครับผมเองก็เคยทำพอดแคสต์เกี่ยวกับการรู้จักตัวเองไว้ค่อนข้างเยอะหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมว่าโดดเด่นก็คือ Managing Oneself ที่ผมได้ไปทำก่อนหน้านี้นี่ก็คือบทเรียนในเรื่องของกิจวัตรการพัฒนานิสัยให้ประสบความสำเร็จนิสัยความสำเร็จเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกเป็นเรื่องของการพัฒนาครับเราไม่สามารถย่ำอยู่กับที่ได้เพราะมนุษย์เองก็ถูกสร้างมาให้วิวัฒนาการอยู่แล้วการวิวัฒนาการจึงเป็นธรรมชาติของเราแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่ได้พัฒนาถ้าเราไม่ได้วิวัฒนาการตัวเองเราจะเจอกับความว่างเปล่าและเราจะไม่ชอบชีวิตแบบนั้นนั่นคือธรรมชาติของเราครับคุณผู้ฟังบทสรุปของหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องโชคได้ค่อนข้างลึกซึ้งแล้วก็ล้ำลึกมากผมเองก็อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ลองอ่านต่อให้เราจะเป็นนักโต้คลื่นที่เก่งกาจขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีคลื่นก็โตไม่ได้หรือแม้ว่าคลื่นที่ดีแค่ไหนจะเข้ามาแต่หากไร้ทักษะที่สั่งสมเอาไว้ก่อนก็ไม่สามารถโต้คลื่นนั้นได้อยู่ดีนี่คือความจริงอันเรียบง่ายที่เราเห็นได้ด้วยตาของชีวิตหากไร้โชคก็ไม่อาจโต้คลื่นที่เรียกว่าชีวิตได้สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมพร้อมต่อให้โชคหรือโอกาสนั้นเข้ามา
ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร การที่เรานักโต้คลื่นลอยตัวอยู่ในทะเลเพื่อรอเจอคลื่นหรือการที่เรากระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อให้ได้เจอโชคของชีวิตมันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยคุณคิมโดยุนเขาได้ทิ้งไว้แบบนี้ครับนักโต้คลื่นเขาไม่ได้ออกไปทะเลตลอด365วันเพื่อโต้คลื่นพวกเขาก็ต้องเช็คว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ตัวเองจะออกไปหรือไม่ผ่านทางแอปพลิเคชันที่ให้ข้อมูลคลื่นแล้วก็ไปตามเวลานั้นพวกเราก็ทำแบบนั้นได้ดูข้อมูลหลายอย่างแล้วประเมินว่านี่มันใช่จังหวะที่เราควรจะออกไปหรือไม่และเมื่อรู้สึกว่านี่แหละใช่แล้วคือโอกาสที่เราควรจะออกไปนั่นก็เป็นโอกาสดีที่เราจะลองท้าทายอย่างกล้าหาญหากผิดพลาดก็เรียนรู้ไม่เป็นอะไรแน่นอนครับหากเราออกไปที่ทะเลคลื่นก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนอย่างที่ข่าวได้พยากรณ์ไว้ในชีวิตของเราก็เช่นกันแม้คิดว่าใช่เวลาที่ถูกต้องเลยลองลงมือทำแต่ก็อาจจะมีวันที่สูญเปล่าต้องกลับบ้านมือเปล่าแบบไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็มีอยู่แต่บางครั้งเราอาจจะต้องเจอวันที่สูญเปล่าต้องเดินกลับบ้านมือเปล่าแต่นั่นก็คือหนึ่งในความหมายของการมีชีวิตอยู่ไม่ใช่หรืออย่างไรฉะนั้นแล้วในตอนนี้จงสั่งสมทักษะความสามารถเอาไว้การลองทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่โดยไม่มีการเตรียมการสิ่งนั้นเรียกว่าการฆ่าตัวตายนักโต้คลื่นผู้ชำนาญการลองท้าทายคลื่นที่ใหญ่กว่าก็อาจจะเป็นอันตรายในชีวิตได้ในชีวิตก็ไม่ต่างกันโชคที่ใหญ่ที่อยู่นอกขอบเขตความสามารถของเราอาจทำลายชีวิตเราหรือทำให้เราตายได้เลยตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ลึกซึ้งมากครับคุณผู้ฟังสมมติว่าผมเป็นคนที่ยังไม่ได้มีวุฒิภาวะมากพอแล้วผมอาจจะโชคดีแบบโชคดีจริงๆได้เงินมาได้ชื่อเสียงมาแต่ผมไม่มีความสามารถที่จะรองรับชื่อเสียงกับเงินเหล่านั้นได้โชคดีเหล่านั้นจะทำลายชีวิตผมครับถ้าผมเตรียมตัวไม่ดีสุดท้ายนี้ชีวิตของเราทุกคนจะมีโชคที่เหมาะกับเราเข้ามาอย่างแน่นอนหากเราเพียงแค่เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการขึ้นไปบนโชคนั้นเราก็จะเพลิดเพลินกับโชคนั้นได้ถัดไปก็แค่สมดุลชีวิตให้โชคดีอยู่กับเราอย่างยั่งยืนแค่นั้นการสร้างโชคดีในชีวิตให้ยั่งยืนไม่ต้องการอะไรนอกจากการสร้างสมดุลเมื่อเราทำได้อย่างนั้นแล้วทะเลแห่งชีวิตที่ดูเหมือนจะน่ากลัวก็จะเต็มไปด้วยแสงอาทิตย์ที่สง่างามครับนี่คือบทเรียนจากหนังสือ Lucky ครับความสำเร็จได้มาเพราะโชคช่วยผมกล้าเดิมพันว่าคุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะชื่นชอบหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนเพราะว่าเรื่องของโชคเราทุกคนยอมรับว่าชีวิตของเราต้องใช้โชคความสำเร็จต้องใช้โชคแต่ถ้ามีแต่โชคแล้วไม่มีการเตรียมตัวที่ดีโชคนั้นอาจจะกลายเป็นโชคร้ายก็ได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของใครหลายๆคนหลายครั้งผมเองก็เจอแบบนั้นครับเพราะความสำเร็จก็น่ากลัวพอๆกับความล้มเหลวหากความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเร็วเกินไปหรือเกิดขึ้นเหนือความรับผิดชอบส่วนตัวของเรานี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราควรยกระดับความถ่อมตัวกับความสำเร็จให้เท่าเทียมกันอยู่เสมอนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Lucky นะครับความสำเร็จได้มาเพราะโชคช่วยหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาเต็มๆจากหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop นะครับเพราะว่ามีเนื้อหาค่อนข้างเยอะผมเองก็สรุปได้ไม่หมดจริงๆหรือหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ Premium Content ของเราครับคุณผู้ฟังสามารถกดลิงก์ข้างล่างนะครับเป็นตำราความสำเร็จจาก The Library ทีมงานร่วมมือกันทำขึ้นมาเพื่อยกระดับความสำเร็จและเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับทุกท่านหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ